ยังไม่แรมต่ำใช่ไหมเราต้องคอมเมนต์กันแล้วล่ะใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเราเจอกันนะคะขอเลข0ให้หน่อยนะคะสำหรับใครที่ยังไหวอยู่ยังไปต่อกันได้ขอกำลังใจคือ just ขอเลข5วันนี้นะคะเสียง2แล้วนะส่งให้หน่อยขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะอาจจะได้ยินเสียงกึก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 เมื่อไหร่จะหนาว ร้อนมากบ่นทุกวันนี่กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยฉันยังร้อนอยู่เลยเนี่ยโอเคมา so พี่เกา good morning ค่ะคุณแดงให้เลข0มาคุณกิติกร welcome คุณหลังทู่คุณปิยานะคะคุณส่องดีไซน์คุณเนวีทำลายรังหมดจะไม่เรียกเอาเข้าโรงฆ่าใช่ไหมคะทำลายรังมดจะไม่เรียกเอาเข้าโรงฆ่าใช่ไหมคะแปลว่าอะไรอ่ะ ทำลายโอเค เดบบี้ยังไหวด้วยเอาพี่เดบบี้สวัสดีค่ะพี่เดบบี้เลข0หรอพี่เดบบี้ไม่0สิพี่เดบบี้มาแล้วว่าคุณเมืองคุณพี่ธนากรคุณดิวนะคะคุณ W คุณ Enjoy คุณอียาโยเรียกให้คุณศิรินรัตน์นะคะคุณคำกู้บอกว่าเพิ่งดูครั้งแรกคุณเสงได้สนุกดีครับไม่ง่วงขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยค่ะโอเค คือว่าผมมาดูตอนจะสอบเข้ามาอะไรแล้วเธอเข้าที่ไหนเนี่ยนี่ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอจะเข้ามาอะไรแล้วเหรอไม่นะ ไม่นะโอเคขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนเดี๋ยวครูจะบอกให้ว่าสำหรับคนที่ถ้าสามารถอ่านได้หมายความว่าดูหน้าจอได้ให้อ่านตามนะคะแล้วสังเกตคำถ้าใครต้องวางโทรศัพท์ไว้แค่ฟังอย่างเดียวให้ฟังเสียงแล้วลองพูดตามดูลองแบบคือชึอะไรเงี้ยลองไปเรื่อยๆแล้วถ้าใครที่แบบจริงจังจริงๆเลยรูปประโยคแล้วก็พวกสำนวนเนี่ยจดเนี่ยเห็นไหมดูนิดก็ได้ประโยชน์เยอะอยู่นะป่ะ so the hours crept by นะคะความลับครับเขิน เลิศมากนะคุณขำบอกว่าผมอ่านเข้าใจแต่เสียงผมไม่ได้ฝึกบ่อยๆมานั่งฟังด้วยกันไปดูย้อนหลังได้นะตัวเองคุณจะมีช่องสีแดงนะคะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของดิฉันเนี่ยแล้วกดลิงก์ตามไปวันไหนเธอว่างเธอไปนั่งดูย้อนหลังได้ฉันก็จะอัพเรื่อยๆอาจจะไม่แบบว่าวันนี้คลิปนี้วันนี้นะแต่ว่าคือมีย้อนหลังประมาณ100 กว่าคลิปแล้วว่าไปนั่งดูได้ว่างๆนะจ๊ะ so the hours crept by Paul sat in the radio room with Mamong, Mr. Spire, Mrs. Bernard, and Mr. Leon. Hours crept by. Crept เป็นช่อง2ของ crepe องุ่นไม่ใช่ ใส่วิปครีมด้วยไม่ใช่นะ crepe เป็นช่อง2ของ creep นะคะ CREEP เวลาเราบอกว่าอะไรสักอย่างมัน creep by ก็คือมันก็ผ่านไปมาแบบช้าๆแล้วก็ผ่านไป the hours crept by ก็คือเวลามันก็ผ่านไปนะคะ Victor, Pierre and Marie had left the moment it was dark. Victor said they should be back within 2 hours. Within ภายในนะคะ within 2 hours within ส่วนมากจะตามด้วยระยะเวลานะไม่ใช่ within the building อะไรเงี้ยก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ within ตามด้วยระยะเวลาช่วงระยะเวลาเขาบอกว่า should be back within 2 hours ก็คือต้องกลับมาภายใน2 ชั่วโมงถูกไหม Paul watched the clock on the table watched ch ใส่ ed เป็น t watched clock คำเนี้ยเธอต้องมี L นะเธอต้อง L ชัดๆด้วยนะเพราะว่าถ้า L ไม่ชัดมันจะเป็นอีกคำหนึ่งไปเลยแล้วก็เป็นคำที่แบบว่าโอเค clock on the table Mamong and Mrs. Bernard sat in front of the radio Mrs. Bernard spun a bicycle wheel that powered the radio spun ช่อง2ของ spin นะคะปั่น a bicycle wheel คำนี้เสียงว่า wheel ไม่ใช่ wheel นะไม่ใช่ wheelchair
wheel เสียงยาวนะคะ wheel that แล้วก็ม้วนลิ้นข้างหลัง wheelchair อ้าวไม่ wheelchair สิ sorry bicycle wheel that powered the radio นั่นก็คือปั่นจักรยานเพื่อที่จะทำให้มันมีพลังไฟฟ้าใช่ไหมสำหรับ radio เนาะวิทยุ there was no electricity ฝึกค่ะไม่อ่าน electricity อันนั้นโมโนโทนทั้งหมด electricity มา stress ตรงนี้นะ electricity ก็คือไฟฟ้า there was no electricity in the castle of course their light came sputtering from just a couple candles set up by the far wall the light sputtering ก็คือเหมือนกับมันออกมาจากสักอย่างหนึ่งก็คือแสงไฟมันทอดส่องออกมาจากแค่เป็นไงคะ candles couple candles ก็คือ2-3 เทียน 2-3 อันเนาะ set up by the far wall อ้าวทุกคนแป๊บนึงไม่ได้ได้ละโอเคอย่าลืมแท็บหัวใจอย่าลืมแท็บหน้าจอนะตัวเองแท็บให้เขาหน่อยนะว่างๆนะให้กำลังใจกันนะคะใครมีกุหลาบส่งมาให้เขาได้นะคะตัวเองค่ะแล้วก็วันนี้เอาอะไรดีเมื่อวานฉันได้ 17,000 ฉันจะบอกไว้ก่อนนะ วันนี้เธอฉัน มันไส้ไหมวันนี้สัก 15,000 ก็น่าจะโอเคแต่ว่าได้อยู่ก็ดีเนาะ ขอบคุณค่ะThey couldn't have them near the window. I'm sorry. They couldn't have them near the windows for fear of the Nazis seeing the flickers. Their supper, bread and stew onions, was cold. พี่เทรี่สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะพี่เทรี่ So, near เห็นตัว R ได้ยินเสียง R ไหมคะ Near the windows for fear near เสียงเดียวกันเลยเปลี่ยนแค่ตัวข้างหน้าเห็นไหม fear of the Nazis seeing the flickers ก็คือกระพริบเธอคิดภาพออกไหมว่าเทียนเนาะมันก็จะมีความแบบกระพริบเขาให้นาซีเห็นพวกตรงนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาก็จะรู้ว่ามีคนอยู่ถูกไหมทีนี้ their supper นะคะอาหารเย็น bread พูดบ่อยมากแต่ผิดเยอะนะ bed no bread and stewed ไม่อ่าน stewed นะจ๊ะไม่เอานะ stewed ดีนะคะ onions ก็คือนั่นแหละ stew หัวหอม was cold เย็นเนาะ the radio was turned to the BBC the London station That's how the Allies sent many of their most important messages to the resistance. Important ก็ได้ important ภาษาUS เนาะตัว T จะหายนะคะ messages ไม่อ่าน message เห็นไหม message ไม่มีการขึ้นเสียง message คือภาษาไทยส่ง message ภาษาอังกฤษต้องการ stress เสียงต้อง message ฟังออกไหมมัน stress เสียงข้างหน้านะคะ messages to the resistance Mr. Leon said a new message was coming soon but right now there was music playing the jolly sounds of pianos and horns brightened their dim and chilly room pianos ก็คือเปียโนก็คืออะไรวะเปียโนก็เปียโนไงวะคุณเจสอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายความว่าเปียโนฉันหมายความว่า horns ในที่นี้ไม่ใช่ไม่นี่มันแปลได้2แบบนะ horn แปลว่าเข่าก็ได้ใช่ไหมแต่ horns ในที่นี้คือแตรเสียงแตรหรอเสียงเปียโนกับแตรหรอไม่ใช่นะคือเป็นพวกเครื่องเป่านะคะเสียงพวกเครื่องเป่าคือไม่ได้เจาะจงว่าเป็นแบบแซกโซโฟนเป็นทรัมเป็ตเป็นพวกเสียงเครื่องเป่า brighten their dim and chilly room brighten ก็คือทำให้สว่างขึ้นนะคะ dim แปลว่ามืดไฟดิมไฟเคยได้ยินใช่ไหมไฟมัวสลัวก็คือเขาก็ได้ยินเสียงเพลงนั่นแหละมันก็ทำให้ห้องที่แบบหนาวดำไม่ใช่ดำหนาวมืดของเขาเนี่ยดูสว่างขึ้นมาได้so Paul kept rushing to the window to peer up at the sky.
Mr. Leon had explained that the Allies would be sending thousands and thousands of paratroopers ahead of the ships. These soldiers would keep German troops from getting to the beach to fight the Allies. Okay? Thousands and thousands. เห็นไหมเป็นการเพิ่มอรรถรสในการอ่าน thousands and thousands เพิ่มเสียงขึ้นไป เวลาคำนี้ก็ออกไม่อ่านthousandนะthousand เสียงก็ stress ข้างหน้าอีกแล้วนะคะ thousands peer up at the sky so rushing to the window to peer up at the sky เห็นไหม peer up ก็คือแอบส่องเธอแอบส่องขึ้นไปดูซิว่ามันมีอะไรอยู่บนนั้นบ้างนะคะ see anything yet เห็นอะไรไหมอ่ะ see anything yet Mr. Spike asked him Paul shook his head ได้ละปกติสายหน้า the only thing coming from the sky right now was a light spitting rain spitting rain ก็คือฝนตกแบบ spitting อ่ะแบบหนักspitting rain the paratroopers weren't arrived until after midnight won't ไม่เหมือน want นะคะคำว่า want มันจะมีเสียง n แล้วเป็นเสียง on want I want แต่อันนี้จะออกเสียงว่า won't เสียงมันจะกลมกว่า won't โอเคแต่ว่ามี t ทั้งสองคำนะ The paratroopers won't arrive until after midnight Mr. Leon said and I don't know if any are coming this close to the beaches น้องสมัยสวัสดีค่ะ spitting rain oh what did I say I said heavy spitting rain yep พูดผิดขอโทษค่ะ Terry thank you ค่ะ spitting rain คือ rain นิดหน่อยlet me let you นะ Terry let me let you let นะ Terry Paul kept watch anyway he just wanted a sign that this invasion was real and not just a dream real ไม่เลียวไม่ใช่เลียวไม่ใช่วอแหวนไม่มีเสียงวอแหวนเลยนะเป็นเสียงลอลิงเสียงลิ้นมันจะม้วนอยู่ข้างหลัง real not just a dream my dream no my dream นะคะ an hour crept by too Paul was so restless Paul was so restless he didn't know what to do with himself restless rest แปลว่าพักผ่อนถูกไหม less พอใส่เป็นsuffix เข้าไปข้างหลังหมายถึงว่าไม่มีถูกไหม restless ก็เลยหมายความว่าแบบไม่ได้พักเลยอ่ะPaul Mr. Leon said finally come sit Maman smiled up at him as he passed she was tailoring a jacket for one of her customers a reminder that even resistance fighters still needed jobs tailoring ก็คือทำตัดผ้านะ tailoring นะคะออกเสียงยากนิดนึงนะเพราะว่าทั้ง L ทั้ง R อยู่ด้วยกัน tailoring a jacket customers ไม่อ่าน customer customer stress อยู่ตรงไหน customer เห็นไหม customer a reminder that even resistant fighters still needed jobs คำนี้คำง่ายๆนะแต่ว่าภาษาไทยจะอ่าน job ถูกปะภาษาอังกฤษมันจะมีความกลมของเสียงขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะอ่านว่า jobs ไม่ใช่ jobs nobody was paid for spying on the Nazis or blowing up trains no matter what Maman was doing for the resistance she still had to earn money to buy food for herself and Paul nobody was paid ไม่มีใครได้เงินหรอกจากการ spying จากการเป็นสืบนู่นนี่นั่นว่าไปคำว่า earn money ก็คือต้องหาเงินนะคะ still had to earn money to buy food คำนี้ก็เหมือนกันคำง่ายๆแต่ออกเสียงผิดเยอะ you want food no food มีความเสียงยาวแล้วก็ลงท้ายด้วย d เพราะว่าถ้าเธอไม่เสียงยาวมันจะไปตรงกับคำว่า foot ที่แปลว่าเท้าใช่ไหม
ถ้าไปถามสามีบอกว่า Terry you want food Terry ไม่เอา food นะ Terry เอา food นะคะระวังนะ I'm sorry I just bring your name up but okay so food เสียงจบคือดีนะคะ Mr. Spy pushed his chair เอาใหม่ pushed sh ลงท้ายด้วย ed เป็น t pushed his chair ไม่แชร์ไม่ใช่แชร์นะเห็นป่ะเสียงคนละเสียงนะแชร์แบบแชร์ให้หน่อยอย่างเงี้ยอันนั้นอีกอย่างหนึ่งอันนั้นคือ sh share this one is chair เสียงมันจะตั้นเสียงมันจะสั้นแล้วมันตัด chair so pushed his chair over to make room at the table Mr. Leon was studying a map he showed Paul the beaches where the Allies would be landing This invasion is just the start, Mr. Leon said. After the Allies take control of the beaches, more troops and equipment will be coming from England. The Allies will take back our towns and cities. They'll take back Paris. So, หาก่อนนะ start คำง่ายๆแบบนี้ถ้าเป็นอ่านแบบไทยจะอ่าน start ถูกไหมภาษาอังกฤษจะอ่านว่า start เวลาเธอเจอพวก s อยู่ข้างหน้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจริงๆเสียงมันจะเหลือนิดเดียวมันจะไม่ start ขนาดนั้นมันจะแบบรวบ start โอเคมี r ด้วยนะอย่าลืมนะ so take control นะคะก็คือนั่นแหละก็เข้าควบคุมเนาะ beaches troops คือพวกกำลังทหารอะไรก็แล้วแต่เยอะๆหน่อย troops นะคะ troop tr นะ troops คำนี้ออกเสียงว่า equipment is I go with equipmentเจออะไรเม้นๆก็เป็นคำนามเหมือนกันนะจ๊ะ will be coming from England the Allies will take back our towns and cities ไม่อ่าน city นะนั่นก็ไทยไปBangkok City อันนั้นก็เป็นของไทย Bangkok cities จริตเยอะนิดนึงนะชื่อช่องก็บอกแล้วนะคะน้ำลายเต็มหน้าจอแล้วตอนนี้ They'll take back Paris ภาษาไทยปารีสใช่ไหมภาษาอังกฤษก็คือ Paris ภาษาฝรั่งเศสก็คือ Paris ฉันอาจจะไม่ถูกฝรั่งเศสฉันขอโทษ Then they will battle their way across Europe all the way to Germany. Mr. Leon ran his finger across the map, and Paul imagined it was magically sweeping the Germans away. Battle. ถ้าเป็น English น่าจะเป็น battle, I think. I'm not sure. But the US always take the T out, battle. เป็นตัว D นะคะ ran fingers across หมายความว่าเอานิ้วกวาดไปเอานิ้วกวาดไปถ้าแบบ ran finger across my hair ก็คือเอานิ้วรูปผมอะไรอย่างนี้เนาะ ran finger across my hair and kiss me too ขอโทษค่ะ so คำนี้ magically ไหมถ้าตามกันมาต้องอ่านได้แล้วนะ magically ไม่ได้นะเวลาเห็น equally พวกนี้ตัดข้อออกนะจ๊ะเวลาออกเสียงไม่ออกเวลาเขียนต้องมีนะเพราะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่า magically ไม่อ่าน magically ต้องได้นะไอเนี่ย sweeping the Germans away sweeping the German away ก็คือก็กวาดล้างพวกเยอรมันออกไปอะไรอย่างนี้เนาะIf only beating the Nazi would be that easy. If only would be that easy. ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ดีอะเนาะใส่เข้าไปได้ Paul knew the Nazi would fight back ferociously. อะไรนะคะครูเป็น ferociously
ferociously so for example เราไม่รู้จักคำนี้สมมุติว่าเราไม่รู้จักคำนี้นะแล้วเธอเวลาเดาจากบริบทสิเธอว่าเขากำลังพูดถึงอยู่ใช่ไหมว่าถ้าเราจำกัดพวกนาซีไม่ใช่จำกัดถ้าเรากำจัดพวกนาซีได้ง่ายขนาดนั้นมันก็ดีสิแต่เขารู้ว่าพวกนาซียังไงมันก็ต้องสู้ไม่ถอยอยู่แล้วสู้อย่างแบบสุดความสามารถใช่ไหมนี่เป็นการเดาบริบทนะคะเพราะฉะนั้นศัพท์บางทีไม่ต้องรู้ทุกตัวแต่เราสามารถที่จะเดาบริบทของมันได้มันพูดถึงอะไรนั่นแหละ ferociously ก็แปลว่ารุนแรงก็ได้อย่างแบบไม่ย่อท้อก็ได้อย่างแบบกัดปากสู้อะไรเงี้ยได้หมดมีอยู่แถวๆนั้นนะ Do you think the Nazis suspect anything suspect อันนี้เป็น verb ถ้าเป็น noun จะอ่านว่า suspect รู้จักไหมคำนี้เขาเรียกว่า heteronym anyway ไม่ต้องอะไรกับมันมาก ถ้าเป็น verb อ่านว่า suspect เพราะฉะนั้นมาเป๊กตรงนี้นะเป็น verb นะมาเป๊กตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็น noun อ่านว่า suspect ก็จะมา stress ข้างหน้านะคะเป็น verb หมายความว่าสงสัยแอบเครื่องใจอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นคำนามก็หมายความว่าผู้ต้องสงสัยน่ามีความรู้นะเนี่ย ชมตัวเอง ferociously Terry ได้ขอบคุณค่ะ so Paul we hear that Hitler is on vacation in the mountains of Germany Mr. Leon said I'm afraid his vacation is about to be ruined Mrs. Bernard quipped. They all laughed. laughed. On vacation ก็คือพักร้อนอยู่เด้อruin คำนี้ออกเสียงไม่อ่าน ruin นะคะไม่อ่าน ruinet ยิ่งไม่ใช่เลยนะใครห้ามอ่าน ruinet นะ ruinet คิดได้ไงวะแป๊บนึงนะฉันเนี่ยโอเค soถ้าเราไม่ใส่ ed มันอ่านว่า ruin มันจะมีเสียง in อยู่นิดเดียวข้างใน ruin ไม่อ่าน ruined n ใส่ ed เข้าไปเป็นอะไรคะเป็น d เสียง d นะก็เลยต้องอ่านเป็น ruined ได้ไหมค่อยๆไป so just then the music stopped this is it Mr. Bernard said Paul expected a voice to said, "The Allies' invasion has begun," or something like that. But instead, the voice read what sounded like lines from a poem. Something about someone citing the violence. I'm sorry. Something about someone sighing in violence and the autumn. Mr. Leon jumped up. Yes.That's it. Instead ไม่ instead นะ instead voice poem violence ไม่อ่าน violin ภาษาไทยอันนั้นภาษาไทยภาษาอังกฤษเสียงรวบอีกแล้วค่ะ violence มี s ด้วยนะ and the autumn Leon jumped up yes that's it อันนั้นแหละใช่เลยPaul looked at Maman. It's a message to resistance groups all over France. She said it's telling us that invasion is about to start. Violence. Now how do I read it? Terry. Violence. Is that violence? Is that like different from British? Like violence.I don't know. Where do we stress? It's a message to resistance group all over France, she said. It's telling us that the invasion's about to start. She told him how all over France resistance groups had been waiting for this message. เห็นไหมไม่ message คือไม่จบเสียงไม่จบแล้วไม่มี stress message and now they're springing into action. She said each group had been given a different assignment.
by the Allies roads to dynamite bridges to destroy ammunition warehouses to blow up so nowadays springing into action นะคะก็คือเขามีแผนมาแล้วใช่ไหมนานแล้ว springing into action ก็คือมันถึงเวลาที่จะต้องเริ่มทำกันแล้วนั่นเองคำนี้เสียงว่า each ไม่ eat no eat อะไรไม่ได้ each ไม่อ่าน different ได้ยินเสียงไหม different that's different เสียงรวบอีกแล้วเหลือนิดเดียวนะคะ assignment ก็คือถ้าจะแปลเป็นการบ้านก็ได้ไงแต่ในกรณีนี้จะแปลเป็นการบ้านก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็กลายเป็นเหมือนว่าหน้าที่มอบหมายที่ให้มาเนาะ road to dynamite นะคะน้องไม้หนังสือชื่อนี้ค่ะ I survived at Battle of the D-Day 1944จริตเยอะนิดนึง 1944 ไม่ใช่ 44 นะ 44 sorry so roads to dynamite ก็คือเป็นการเป็นไงคะไปวางระเบิดวางระเบิดพวกถนนใช่ไหม bridges ทับสะพานถ้าไม่มี s อ่านว่า bridge เสียงจืดมาชัดๆนะพอใส่ s เข้าไปก็เลยเป็น bridges to destroy ก็คือทำลายต้องแบบสงครามเนาะไประเบิดรถไม่ใช่ระเบิดรถระเบิดถนนระเบิดสะพานนะคะคำนี้คือ ammunition ก็คือพวกลูกกระสุนนะพวกลูกกระสุนพวกอะไรต่างๆที่มันต้องใช้กับปืนนะคะ ammunition warehouses ก็คือลงเก็บโรงงานเนาะ to blow up We have another small team here in Le Croc that has been listening for this message. Maman went on. Their mission is to cut the telephone lines so that local Nazis won't be able to speak to their generals. So, lines. ถ้าไม่มี s ก็ line ได้ยินเสียง n ไหมไม่พูดว่าลายแบบยอยักษ์ลอลิงสระอายอยักษ์อันนั้นคือลายแบบยอยักษ์ไปเลยใช่ไหมทีนี้พอมันมี n ภาษาอังกฤษเนาะมันต้องอ่านว่า line ใส่ s เข้าไปก็เลยเป็น lines ได้ยินนะ local นะคะท้องถิ่นสิ่งที่เขาต้องการจะทำก็คือตัดสายโทรศัพท์ไงมันจะได้สื่อสารกันไม่ได้นะคะ want to be to speak their generals ไม่ general นะคำนี้อ่านว่า generals generals ถ้าเป็นปกติก็หมายความว่าทั่วไปถูกไหมแต่ถ้าพูดในลักษณะของทหารน่าจะเป็นเหมือนกับภาษาไทยมันคืออะไรผู้บังคับการไหม general นะคุณเจสไม่แน่ใจภาษาไทยมันเทียบกับอะไร Maman put her arm around Paul and hugged him hugged ไม่อ่าน hugget นะคะตัว g ใส่ ed เข้าไป hugged เป็น d นะคะพี่บริสขอบพระคุณค่ะนายพลโอเคผู้บังคับการ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณอัฟราด้วยอาริฟาใช่ไหมอาริฟาใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ Maman put her arm around Paul and hugged him. It's happening, Paul. If all goes well, this nightmare could be over. เพิ่งประชุมเสร็จวันอาทิตย์ก็ประชุมนี้น่าชงชานจังเลยไปซื้อกาแฟเร็วกินกาแฟกัน so if all goes well หมายความว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเอาไปใช้กับอะไรก็ได้นะเหมือนเรามีแผนว่าเราจะทำนู่นทำนี่แล้วถ้าทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ย if all goes well this war this nightmare could be over ถ้ามันผ่านไปได้ด้วยตามที่เราคาดหวังไว้เนี่ยสงครามครั้งนี้ไอ้ความฝันร้ายครั้งนี้มันก็จะได้จบสักทีนะคะ Paul's heart rose up but then a voice rang from the hallway it was Pierre rose up ไม่เกี่ยวกับกุหลาบถ้าตามกันมาได้สักพักต้องรู้แล้วนะเจอบ่อย rose up เป็นช่อง2ของ rise up นะคะเมื่อวานก็เจอนะ rise ที่หมายความว่าขึ้นคือถ้าแปลตรงตัวมันก็จะหมายความว่า
หัวใจเขาใหญ่ขึ้นถ้าแปลเป็นไทยอีกทีก็คือใจมันฟูมันแบบพองโตขึ้นมาใช่ไหมโอเค หน้าสุดท้ายแล้วมา they are back Maman said but something about the sound of Pierre's voice gave Paul a chill อุ๊บขอโทษค่ะแป๊บหนึ่ง something about the sound of Pierre's voice gave Paul a chill ถ้า something มัน give you a chill ก็คือหมายความว่ามันแบบมันขนลุกอะดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะOh my god that's give me chill มันจะหมายความว่าอุ๊ยขนลุกเลยอะ They flew out of the room He saw Pierre holding Victor up There was a trail of blood behind them Victor's eyes fluttered Pierre seems to be using all his strength to support Victor's weight Paul wondered how he had possibly gotten him back here. พี่รอนนี่เที่ยวอยู่แวะมาส่องนั่นไงมีหน้าล่ะไม่เห็นเที่ยวล่ะคะ have fun เด้อถ่ายรูปเยอะๆนะเอามาอวดด้วยนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรอนนี่ขอบคุณค่ะได้หัวใจมาด้วยใจดีจังเลยโอเค so ถึงไหนแล้วล่ะ He saw Pierre holding Victor up นะคะ holding someone up ถ้าในกรณีนี้นะมันหมายความว่าอุ้มอยู่โอเคคือเขาอุ้มน้องวิกเตอร์อยู่ไม่ใช่น้องสิพี่ปีแอร์เนี่ยเขาอุ้มวิกเตอร์อยู่นะคะแล้วก็ trail of blood คำว่า trail ก็คือสายไม่ใช่สายแปลว่าอะไรวะ trail รอยเป็นรอยเลือดนะคะรอยเลือดอยู่ข้างหลังเป็นทางอะนะมันต้องเป็นทางด้วยนะไม่ใช่แค่จุดเดียวนะ trail คือต้องแบบอย่างเงี้ยเป็นทางที่เราตามไปได้เรื่อยๆอย่างงี้นะเขาเรียกว่า trail Victor's eyes flutter ก็คือตาแบบไม่ค่อยเปิดอะโดนยิงมามั้งเนี่ย Pierre seemed to be using all his strength คำนี้ออกเสียงว่า strength มี th ข้างหลังยากนิดนึงนะเอาใหม่เอาแค่ตรงนี้ก่อน strength ก็คือความแข็งแรงนะคะเป็น noun ของ strong ถ้าเธอดูคำพวกนี้แล้วเธอแยกเป็นน่ะจะได้ศัพท์เยอะนะstrength เป็น noun strong เป็น adjective นะคะ to support Victor's weight Paul wondered how he had possibly got him back here Maman and Mr. Leon rushed over and took hold of Victor took hold ก็คือวิ่งเข้าไปแบบจับไปช่วยเนาะ What happened? Maman cried เกิดอะไรขึ้น Pierre was gasping so much he could barely speak เดาได้ไหม gasping ก็คือมีความแบบ เนี่ยคือ gasping พยายามหายใจ gasping so much he could barely speak Victor's being shot ถูกยิงพี่ไปฟ้าบอกว่าเขาสอบถามค่ะอันนี้คือสำเนียงแบบอะไรคะคุณจะพูดสำเนียง North American ค่ะเป็นแคนาดาก็ได้เป็นทางสหรัฐเนาะเป็น US Where is Marie นะแล้ว Marie อยู่ไหนค่ะอยู่ไหนค่ะอยู่ไหนคะ Mr. Leon said his voice barely a whisperก็คือแทบจะกระซิบกันละทีเดียว Tears poured down Pierre's tough guy face Marie is dead I got chill no okay so tears poured down โอ้ทุกคำเลยอะไม่ pour down ไม่ได้ pour down Pierre's tough guy face คำว่า tough นะคะมีความหมายเยอะอันนี้ออกเสียงว่า tough นะไม่อ่าน tough นะ tough ก็คือยากก็ได้แข็งก็ได้แต่ทีนี้พอเราใช้กับคนคำว่า tough guy ในที่นี้มันก็คือหน้าตาเขาดูแบบเขาดูดุดันอะคิดภาพออกไหมผู้ชายที่แบบแมนขนไม่ใช่ขนสิหนวดอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดูแบบดูแล้วโอ้ tough เนาะอย่างเงี้ย tough guy Marie is dead นะน้องมารีเขามองไปแล้วนั่นเองไม่นะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนนะจ๊ะครูเจสต้องไปสอนต่อเป็นยังไงบ้างได้ความรู้กันไปมากอยู่ไม่น้อยไม่มากก็น้อยเนาะฝึกออกเสียงกันตามได้อยู่เนาะ
so you ถ้าอยากจะไปดูย้อนหลังนะคะคุณจะอัพเรื่อยๆที่ช่องสีแดงนะทุกคนเอาไว้ว่างๆเธอไปนั่งดูได้นะเธอเข้าไปที่โปรไฟล์ดิฉันแล้วก็กดลิงก์ตามไปได้เลยเด้อเทอรี่บอกว่าอะไรคะ Could you explain the difference between quite and quiet please I was in an English teaching video so quite okay so quite Q-U-I-T-E this is quite ค่อนข้าง okay this is quiet มันต่างกันแค่position ของตัว E กับตัว T นะคะ that's quite alright that's quite good that's quite spicy อย่างเงี้ย quite so like it means kind of thing but quiet is adjective and it means to be silent ใช่ไหม can you be quiet เสียงไม่เหมือนกันนะคะ quite and quiet แต่งแค่ตรงนี้นะจ๊ะ is that what you mean Terry คุณคริสตี้ขอบคุณค่ะพี่สิริรัตน์ thank you ค่ะ thank you they used the wrong word well yeah be very vigilant about this ใช่พี่เทอรี่ I agree I see a lot ครูสอนภาษาอังกฤษบางคนก็ยังใช้ผิดนะเอาจริงนะไม่ได้ว่านะแต่คือเธอต้องระวังอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่อาจจะแบบพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ย quiet พอ e อยู่หน้า t ใช่ไหมก็ออกเอ็ดเหมือน101น่ะ101น่ะ quiet ใช่ไหม เพราะอันนี้คือ quite ไม่มีเอ็ดนะคะ quite I think they got it so I think that's good rightคุณแอฟริกาขอบคุณมากค่ะคุณธนากรขอบคุณค่ะบายบาย they wrote it was as quite as a grave so yeah that's a wrong one where did you see that you know I see it should have been it was quiet as a grave ใช่เห็นไหมพี่เทอรี่ให้มานะคะใช้ผิดนะทุกคนอย่าใช้ผิดนะ quiet คือเงียบit was as quiet as a grave ก็หมายความว่ามันเงียบเหมือนกับสุสานเลยนะจ๊ะแต่พิมพ์ผิดนั่นเอง well we learned something today โอเคทุกคนอยากเก่งภาษาอังกฤษฝึกบ่อยๆนะคะแล้วก็มาจริตเยอะๆกับคุณเจสได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ประมาณช่วง 10 โมงเช้าถึงประมาณ 11 โมงนิดๆนะคะ ถ้าเห็นหน้าฉันโผล่มาในหน้าฟีดของเธอพวกวิดีโอคลิปอะไรอย่างเงี้ยเธอก็กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้กดสักอย่างหนึ่ง เป็นกำลังใจหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะอยากเก่งฝึกบ่อยๆนะคะขอบพระคุณมากเลยวันนี้สำหรับทุกคนค่ะ Bye I got to go Thank you for explaining that for me Oh of course anytime if I can if I can that's quite pleasure is mine Bye guys enjoy the rest of your day you too Terry thank you bye ทุกคน